วันนี้ป้าป้อมไปเดินเล่นที่ตลาดนัดแถวคอนโดมาค่ะเริ่มหน้าฝนแล้วเนี่ยนะมีผักสดบ้านๆมาเยอะแยะเลยป้าป้อมก็เลยนึกถึงอาหารจานผักจานหนึ่งที่แม่ทำให้กินแล้วเดี๋ยวนี้หากินแบบถูกใจป้าป้อมเนี่ยยากมากเลยป้าป้อมก็เลยต้องทำเองวันนี้นะคะครัวชั้นสูงจะสอนทำข้าวยำปักใต้ค่ะการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกันZone Kitchenไม่มีคนใต้คนไหนที่ไม่รู้จักข้าวยำปักใต้ค่ะแต่รสชาติเนี่ยอาจจะแตกต่างไปตามจังหวัดต่างๆนั่นหมายถึงรสชาติของน้ำบูดูที่เรากินคู่กันกับข้าวยำปักใต้นะคะส่วนผักจริงๆแล้วมีฐานอยู่ไม่กี่อย่างแต่ป้าป้อมเห็นคนเพิ่มผักโน่นนี่นั่นเข้าไปตามที่ตัวเองชอบเดี๋ยวเราจะมาคุยกันไปเรื่อยๆเกี่ยวกับเรื่องผักนะคะทำไมป้าป้อมถึงจำข้าวยำปักใต้ได้ขึ้นใจข้าวยำปักใต้นี่แหละค่ะที่แม่ใช้เป็นแบบฝึกหัดให้ป้าป้อมซอยของให้บางจำไว้เลยนะคะข้าวยำปักใต้เนี่ยผักจะต้องบางเพราะว่าเวลาเขาคลุกกันไปเนี่ยเข้ากันไปหมดได้เวลารับประทานไม่มีอะไรมาแข็งทิ่มปากทิ่มลิ้นทิ่มเพดานเลยค่ะรับรองต้องอร่อยเนียนคราวนี้เราก็มาดูสิ่งที่ต้องขึ้นไปบนเตาก่อนและใช้เวลานั่นก็คือป้าป้อมจะต้องคั่วมะพร้าวค่ะมะพร้าวขูดวันนี้ป้าป้อมเลือกมะพร้าวขาวทำไมต้องเป็นมะพร้าวขาวเพราะว่าเห็นไหมคะมะพร้าวขาวเนี่ยจะขาวสะอาดแบบนี้คือเขาปอกออกมาเสร็จแล้วเขาจะปอกเปลือกข้างหลังก็จะไม่มีจุดดำๆแต่ถ้าทั่วไปมะพร้าวขูดจะมีสีดำๆของตัวที่ติดกะลานะคะแต่ไม่เป็นไรอันนั้นคั้นกะทิเราไม่ถือแต่อันนี้มะพร้าวขาวขูดเนี่ยเราไม่ต้องการจุดดำๆที่อยู่ในเนื้อมะพร้าวดังนั้นป้าป้อมก็จะใช้มะพร้าวขาวมาเลยง่ายๆเลยนะคะมะพร้าวขาวที่ป้าป้อมเตรียมไว้เนี่ยเราเอาลงไปคั่วในกระทะเปล่าเลยทำไมป้าป้อมคั่วเยอะล่ะจริงกินไม่เยอะหรอกค่ะแต่มะพร้าวขาวคั่วเนี่ยนะคะเขาผ่านความร้อนจนกระทั่งมะพร้าวแห้งดังนั้นป้าป้อมชอบคั่วไปเลยทีเดียวค่ะเก็บใส่กล่องเข้าตู้เย็นอยู่ได้เป็นเดือนๆไม่ต้องมาทำบ่อยๆคั่วบ้างปล่อยบ้างนะคะให้เขาโดนความร้อนบ้างอีกอย่างหนึ่งที่ต้องโดนความร้อนนั่นก็คือน้ำบูดูที่กินกับข้าวยำค่ะเมื่อสมัยก่อนป้าป้อมเจอแต่อย่างนี้เลยน้ำบูดูเค็มน้ำบูดูเค็มเนี่ยนะคะเอาไปทำอะไรได้บ้างเมื่อก่อนที่ป้าป้อมมีติดบ้านเนี่ยข้าวยำแน่นอนละแกงบูดูส่งเครื่องทำได้ทั้งนั้นเลยค่ะแต่ปัจจุบันน่าจะมีคนนิยมข้าวยำมากขึ้นเขาก็เกิดบูดูข้าวยำแต่เอาจริงนะแค่มีรสหวานนิดหน่อยเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าบางคนเนี่ยชอบที่ออกจากขวดเลยรสชาติเป็นอย่างไรหรือมาปรุงแต่งอีกทีแต่ป้าป้อมจำได้เลยว่าเมื่อก่อนแม่ใช้น้ำบูดูเค็มผสมกับน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวให้มันค่อนข้างหวานด้วยซ้ำไปเค็มหวานดังนั้นป้าป้อมเตือนก่อนนะคะข้าวยำไม่ใช่อาหารสุขภาพค่ะเพราะว่าเค็มหวานมีมะพร้าวมีกุ้งแห้งวันนี้เราได้น้ำบูดูหวานมาด้วยใส่ลงไปเลยค่ะ1ขวดขนาดนี้ก็ประมาณ1ถ้วยตวงนะคะอันนี้พอดีเนี่ยป้าป้อมไม่ชอบหวานมากป้าป้อมก็เลยอยากจะแถมบูดูเค็มลงไปอีก1/4 ถ้วยอันนี้บอกเลยนะคะว่าใครชอบหวานมากหวานน้อยก็จัดการเลยแต่น้ำบูดูเนี่ยเขามีความคาวสิ่งที่ป้าป้อมจะใส่ลงไปช่วย
เหมือนเราจะทำต้มยำเลยค่ะอย่าลืมนะคะคั่วมะพร้าวอยู่ด้วยเนี่ยเขาจะเหลืองไม่เท่ากันเห็นไหมคะพอความร้อนเขาระเหยแล้วเขาก็จะเริ่มเหลืองแล้วค่ะเวลาคั่วมะพร้าวเนี่ยก็ไฟกลางๆก็พอค่ะไม่ต้องใช้ไฟแรงมากมายถ้าใครคิดว่าไม่สามารถดูแล2 เตาได้พร้อมๆกันนะคะป้าป้อมแนะนำให้ทำทีละอย่างอย่าโลภมากแบบป้าป้อมถ้าพลาดเดี๋ยวเสียหายหมดเลยค่ะสำหรับบูดูที่ป้าป้อมบอกว่าเขาทำจากการหมักปลาอาจจะมีกลิ่นคาวที่บางคนไม่ชอบวิธีของป้าป้อมก็ง่ายนิดเดียวค่ะใส่เครื่องดับคาวไงคะเครื่องดับคาวของเราคืออะไรเครื่องดับคาวก็คือข่าตะไคร้และใบมะกรูดค่ะใส่ตะไคร้ลงไปต้มนะคะทุบให้เขาออกกลิ่นหน่อยเนื่องจากมะพร้าวเขามีไขมันใช่ไหมคะไขมันนี่แหละมันจะส่งกลิ่นหอมมากๆและยิ่งโดนความร้อนจะยิ่งหอมการคั่วมะพร้าวอ่ะสิ่งที่ควรระวังก็คือว่าพอเขาเริ่มเหลืองนะคะเขาจะไปเร็วมากเลยตอนที่ขาวๆเราก็บอกโอ๊ยเมื่อไหร่จะแห้งสักทีตอนนี้เขาเริ่มเหลืองแล้วจะไปเร็วมากและเราต้องคนเพราะว่ามะพร้าวที่เขาขูดมาเนี่ยบางครั้งมันจะมีขนาดไม่เท่ากันปนมาเช่นอาจจะมีเป็นผงมาด้วยพวกผงนี่แหละค่ะตัวที่จะเกรียมเร็วถ้าเราคั่วเองเนี่ยเราจะสังเกตว่าเสียงของมะพร้าวเปลี่ยนไปทีแรกมีเสียงซ่าๆนิดๆเหมือนกับของเปียกโดนความร้อนแต่ตอนนี้จะมีเสียงเหมือนของแห้งกลิ้งอยู่ในกระทะค่ะนี่ค่ะได้สีประมาณนี้ป้าป้อมเตือนก่อนเลยอย่าทิ้งไว้ในกระทะเพราะว่ากระทะเขายังมีความร้อนถ้าทิ้งไว้นะคะรับรองไหม้ค่ะนี่ค่ะป้าป้อมต้องการสีประมาณนี้ค่ะเห็นไหมคะมันสวยมากมันไม่มีจุดดำๆของเปลือกมะพร้าวติดมาเลยเรามาดูต่อนะคะกับน้ำบูดูเมื่อกี้นี้ป้าป้อมใช้น้ำบูดูหวานประมาณ1 ถ้วยตวงน้ำบูดูเค็มเศษ1/4 ถ้วยตวงนะคะคราวนี้ป้าป้อมเองเนี่ยอยากจะเติมน้ำลงไปอีกนิดหนึ่งอีก1/4 ถ้วยเพราะอะไรคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้เขาหอมมันจะมีการระเหยของน้ำใช่ไหมคะป้าป้อมก็เลยต้องการที่จะเพิ่มเพื่อกันระเหยค่ะป้าป้อมเติมน้ำเปล่าลงไปอีกประมาณเศษ1/4 ถ้วยค่ะนอกจากตะไคร้แล้วนะคะเราจะใส่ข่าลงไปด้วยหั่นให้เล็กลงนะคะแล้วก็ทุบให้แตกเพื่อที่ให้เขาออกกลิ่นแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะนอกจากข่านะคะอีกอย่างหนึ่งที่เป็น1ในเครื่องต้มยำนั่นก็คือใบมะกรูดค่ะฉีกให้แตกนิดนึงแล้วใส่ลงไปค่ะตอนนี้นะคะถามว่าจะเคี่ยวไปอีกนานเท่าไหร่ป้าป้อมลดเป็นไฟอ่อนแล้วจะเคี่ยวจนเขาเข้มข้นอีกนิดนึงและกลิ่นของสมุนไพรที่เราใส่ลงไปเนี่ยจะลงไปอยู่ในน้ำข้าวยำค่ะระหว่างนี้ไม่ต้องห่วงเลยค่ะเราจะเริ่มแล้วว่าเราจะเตรียมอะไรดีผักต่างๆและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเนื้อสัตว์คือกุ้งแห้งค่ะวันนี้ป้าป้อมใช้กุ้งแห้งเนื้อโชคดีที่ว่าเครื่องทุ่นแรงประจำครัวเราเนี่ยเขามีโถบดแห้งมาให้ด้วยป้าป้อมจะใช้ตัวโถบดแห้งนี่แหละค่ะใส่ลงไปเห็นไหมคะแค่อึดใจเดียวเราก็ได้กุ้งแห้งป่นแล้วค่ะอย่าลืมหมั่นหันมาคนด้วยนะคะอะไรที่อยู่บนเตาเราต้องดูเพราะว่าถ้าเขามีส่วนผสมของน้ำตาลอาจจะไม่ติดก้นได้ค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะผักเนี่ยป้าป้อมล้างไว้เรียบร้อยแล้วป้าป้อมจะเริ่มแล้วนะอันนี้คือบทเรียนแรกของป้าป้อมในการซอยของแตงกวานะคะอย่าลืมนะทุกอันป้าป้อมเน้นว่าอยากให้เป็นชิ้นเล็กๆบางๆดังนั้นป้าป้อมผ่าตามยาวเป็น4 ส่วนแล้วซอยค่ะเมื่อก่อนแม่จะหัดให้ลูกๆซอยของตามอายุเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยข้อมือเราไม่แข็งแรงพอแม่ก็เลยจะให้ซอยผักที่นิ่มที่สุดก่อนนี่ค่ะเราต้องการแตงกวาให้บางประมาณนี้บางขนาดติดนิ้วเราได้เลย
แต่ไม่ต้องตกใจหรอกค่ะเรากินเองเรายังไม่ได้เอาไปโชว์ใครค่อยๆฝึกไปกว่าป้าป้อมจะซอยได้ขนาดนี้เนี่ยก็คิดดูแล้วกันค่ะปีนี้ป้าป้อมอายุเท่าไหร่ซอยมาตั้งแต่เด็กดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีประสบการณ์มีแบบฝึกหัดกันมากพอนะคะเอาละค่ะเราเก็บใส่ถ้วยเราเลยแบบฝึกหัดที่2นะคะที่ป้าป้อมเจอก็นี่เลยค่ะถั่วฝักยาวหรือถั่วพูก็ได้เพราะว่าความแข็งแรงของผัก2ชนิดเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันค่ะลองซอยถั่วฝักยาวก่อนนะความที่ถั่วฝักยาวเขามีความกลมป้าป้อมก็จะจัดให้เขามีการตั้งฐานถั่วฝักยาวจะได้ไม่กลิ้งไปไหนตัดท่อนหัวทิ้งก่อนค่ะแล้วเราจะเริ่มซอยแล้วนะคะหั่นผักเสร็จอย่างหนึ่งนะคะก็หันมาดูว่าน้ำบูดูของเราไปถึงไหนแล้วนะคะป้าป้อมมักจะชิมเสมอเพราะว่าน้ำบูดูแต่ละรุ่นน่ะไม่เท่ากันบางคนชอบน้ำบูดูเข้มข้นมากๆแต่บางคนเนี่ยอยากให้เบาลงหน่อยอันนี้นะคะของป้าป้อมเริ่มข้นแล้วเดี๋ยวพอนิ่งเขาจะข้นลงอีกดังนั้นป้าป้อมจะเติมน้ำลงไปอีกนิดหนึ่งค่ะป้าป้อมจะเติมน้ำเปล่าลงไปอีกเศษ1/4 ถ้วยค่ะเอาละค่ะเติมน้ำแล้วป้าป้อมขอเคี่ยวอีกนิดหนึ่งเคี่ยวเพื่ออะไรเหรอคะให้เขาเจอความเดือดเจอความร้อนอีกนิดหนึ่งเพื่อที่น้ำบูดูของเราจะเก็บได้นานในตู้เย็นค่ะจากนั้นนะคะ2อย่างแล้วนี่ป้าป้อมมาเลยถั่วพูในบางฤดูนะคะถั่วพูจะค่อนข้างแพงมากข้าวยำเนี่ยไม่ได้จำกัดว่าต้องหรือไม่ต้องใส่อะไรดังนั้นบอกได้เลยว่าช่วงไหนผักอะไรแพงก็ไม่ต้องใส่ค่ะช่วงไหนถูกค่อยใส่ถั่วพูนะคะเราซอยเหมือนกันเลยค่ะเสร็จผัก1อย่างป้าป้อมก็หันกลับมาดูน้ำบูดูป้าป้อมว่าลักษณะตอนนี้น่าจะข้นได้ที่แล้วค่ะป้าป้อมจะปิดไฟแล้วนะนี่ค่ะกรองเสร็จแล้วพักไว้ให้เย็นทำไมต้องพักให้เย็นก็ผักสดทั้งนั้นนี่คะถ้าเราราดลงไปร้อนๆเนี่ยผักของเราสลดหมดค่ะยิ่งซอยไว้บางๆนะไม่เหลืออะไรเลยเอาละค่ะป้าป้อมจะวางทิ้งไว้ให้เย็นเอาไว้ใกล้ๆผักก่อนนะเราได้แตงกวาถั่วฝักยาวถั่วพูแล้วคราวนี้ความเปรี้ยวธรรมชาติของเรานี่เลยค่ะมะม่วงเปรี้ยวเดี๋ยวนี้นะคะเราตอบไม่ได้ว่ามะม่วงเปรี้ยวคืออะไรต้องไปที่ตลาดสดจะได้เปรี้ยวจริงๆพวกมะม่วงพันธุ์ที่ไม่ได้เด่นอะไรจะได้มะม่วงเปรี้ยวแต่เดี๋ยวนี้ป้าป้อมมักจะเจอมะม่วงเปรี้ยวตามตลาดคือน้ำดอกไม้ดิบรับรองเปรี้ยวแน่ๆเราปอกเปลือกก่อนนะคะเมื่อเราปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปล้างน้ำหน่อยนึงค่ะสำหรับมะม่วงนะคะเรามีทางเลือกค่ะข้อแรกเราสามารถหั่นบางๆแล้วซอยหรือเอาง่ายๆเคยเห็นที่ขูดที่เขาเป็นหยักๆไหมคะที่เขาเป็นหยักๆแล้วเขารูดออกมาแล้วมันจะเป็นเหมือนกับรูดมะละกอส้มตำแต่ถ้าจะเอามารูดมะม่วงในข้าวยำต้องเบามือมากๆนะคะเพราะว่าเส้นจะได้บางอีกวิธีหนึ่งเมื่อกี้เรามีที่ปอกแล้วใช่ไหมคะเราก็ทำเป็นแผ่นออกมาแบบนี้เลยง่ายๆเลยแต่ถ้าไม่ใช้ที่ปอกแบบนี้ตัดสันให้แบนแล้ววางแบบนี้เห็นไหมคะเราสามารถตัดได้เห็นไหมคะนี่เหมือนกันอยากทำยังไงก็ได้วิธีรัดเรามีเยอะค่ะสมัยเนี้ยเอาแบบนี้ก็ได้เส้นไม่ต้องสวยแผ่นไม่ต้องสวยก็ได้นะคะแค่ขอซอยบางๆพอ
คราวนี้มาลองดูว่าป้าป้อมจะทำยังไงป้าป้อมจับเขาซ้อนกันเลยค่ะไม่ต้องสวยเดี๋ยวเป็นเส้นฝอยเหมือนกันหมดด้านนี้บางแล้วใช่ไหมคะเราก็จะทำให้บางอีกด้านหนึ่งแบบนี้อันนี้ล่ะค่ะเป็นแบบฝึกหัดที่แม่จะไม่ให้เด็กเล็กทำเพราะว่าข้อมือต้องแข็งแรงจริงๆเนื่องจากตะไคร้เนี่ยเขาค่อนข้างจะแข็งการซอยตะไคร้นะคะเนื่องจากว่าตะไคร้เนี่ยดำง่ายป้าป้อมก็เลยสอนไว้ว่าให้แช่น้ำที่ผสมมะนาวแต่มาในปัจจุบันนะคะในบางวันน่ะมะนาวแพงมากเลยบางทีขึ้นไปลูกละ7 บาท10 บาทจะเอามาแช่ผักมันก็สิ้นเปลืองใช่ไหมคะป้าป้อมมีทางลัดค่ะเดี๋ยวนี้มีมะนาวผงบางคนอาจจะไม่ชอบกลิ่นรสเวลารับประทานแต่ประโยชน์เขาดีมากๆเลยป้าป้อมเอามะนาวผงเนี่ยละลายใส่ในน้ำก่อนค่ะแค่นี้ก็กลายเป็นน้ำมะนาวให้แช่ผักได้แล้วค่ะอีกอย่างหนึ่งตะไคร้เขากลิ้งไปมาใช่ไหมคะถ้าเราบังคับมือได้ไม่ดีป้าป้อมสอนอีกอย่างหนึ่งเฉือนให้ตะไคร้ตรงเขาจะไม่วิ่งไปไหนเห็นไหมคะเอาล่ะค่ะเรามาเริ่มซอยตะไคร้กันเลยนะคะตะไคร้เนี่ยป้าป้อมไม่แนะนำให้ซอยหลายๆต้นต้องแข็งแรงจริงๆถึงจะทำได้แล้วอีกอย่างหนึ่งซอยไปใส่ลงในน้ำผสมมะนาวไปเรื่อยๆอย่ากองค้างไว้บนเขียงนะคะเดี๋ยวตะไคร้จะดำซะก่อนต่อไปเป็นใบมะกรูดใบมะกรูดป้าป้อมสอนมาหลายรอบแล้วนะคะพับครึ่งอย่างนี้ดึงก้านตรงกลางออกแบบนี้ค่ะทั้ง2 ตอนเลยนะใบมะกรูดเนี่ยป้าป้อมยังไม่ล้างเพราะว่าป้าป้อมต้องการซอยตอนมันแห้งก้านเหลือแบบนี้สิ่งที่เราจะได้เป็นแบบนี้ค่ะเนื่องจากใบมะกรูดกลิ่นแรงนะคะเราก็ไม่ใช่มากแหละแต่ก็ทำนองเดียวกับตะไคร้เนื่องจากเขาค่อนข้างกระด้างเราจำเป็นที่จะต้องซอยให้บางจริงๆเมื่อกรีดใบมะกรูดได้นะคะจับเขาซ้อนกันแบบนี้ประมาณแค่สัก 4-5 ใบก็พอเอาด้านตรงเนี่ยกระทุ้งให้เสมอกันก่อนแล้วก็พับม้วนนะคะแต่ไม่ต้องพับให้เป็นรอยนะคะกระทุ้งให้เรียบอีกทีหนึ่งเห็นไหมคะอย่างเงี้ยจะทำให้เราซอยง่ายขึ้นอย่างสุดท้ายสำหรับการซอยในวันนี้นะคะก็คือแสดงความเป็นปักใต้จริงๆสตอค่ะถ้าสังเกตดีๆป้าป้อมใช้เขียงซอยผักเขียงเดียวแต่ป้าป้อมจะไล่ของที่มีกลิ่นเบาที่สุดมาจนถึงของที่กลิ่นแรงที่สุดถ้าสมมติเราเริ่มซอยสตอก่อนแน่นอนค่ะเรากลับไปซอยแตงกวาเราได้แตงกวากลิ่นสตอแน่ๆดังนั้นป้าป้อมเก็บสตอไว้สุดท้ายต่อไปนะคะความอร่อยอีกอย่างหนึ่งก็คือส้มโอค่ะเมื่อก่อนเนี่ยแม่ใช้ส้มโอทองดีซึ่งออกสีชมพูแบบนี้แต่ในปัจจุบันนะคะเขาก็เริ่มใช้ส้มโอที่สีจัดขึ้นเพื่อให้จานข้าวยำไม่น่าเบื่อไม่งั้นก็จะมีแต่สีเขียวๆใช่ไหมคะปัจจุบันมีให้เลือกทับทิมสยามหรือขาวน้ำผึ้งอะไรก็แล้วแต่ส้มโอเปรี้ยวๆอมหวานนี่แหละค่ะรับรองชอบกันแน่ส้มโอทำอย่างไรทำแบบนี้ค่ะแกะให้เป็นกลีบเล็กๆนะคะเล็กเท่าไหร่ก็ตามสบายแต่ใหญ่เกินไปนะเราอุตส่าห์ซอยอย่างอื่นแล้วจะมาทำให้มันใหญ่ทำไมล่ะคะนี่ค่ะส้มโอที่เราแกะเสร็จแล้วอันนี้นะป้าป้อมว่าก็เป็นอีกกุศโลบายที่จะเอาเด็กๆในบ้านมาเริ่มงานครัวให้นั่งแกะไปค่ะคราวนี้เด็ดอีกแล้วถั่วงอกนี่ดูนะคะแหมเราจะใส่ถั่วงอกไปทั้งต้นอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะเพราะว่าเราอุตส่าห์ซอยของอย่างอื่นซะนิ่มแล้วดังนั้นป้าป้อมจะทำแบบนี้ค่ะดูนะเด็ดหางทิ้งไปก่อนพอเด็ดหางทิ้ง
กะอันนี้ถ้ายาวก็เด็ดเป็น3ท่อนถ้าสั้นก็เด็ดแค่2ท่อนพอค่ะป้าป้อมอยากได้ชิ้นขนาดนี้ค่ะคราวนี้นะป้าป้อมจะเด็ดเป็นอย่างสุดท้ายแล้วนั่นก็คือยอดกฐินค่ะเราเด็ดให้เป็นช่อเล็กๆแบบนี้เพื่อที่เวลาคลุกจะได้สะดวกเห็นไหมคะได้เวลาจัดลงจานแล้วนะคะอย่างแรกข้าวยำก็ต้องมีข้าวสวยใช่ไหมคะป้าป้อมจะบอกอะไรให้เมื่อตอนเด็กๆอะโลภเด็กอ้วนอยากกินข้าวเยอะตักข้าวเยอะค่ะพอใส่ผักเข้าไปไม่ได้จานหนึ่งนะคะได้1กะละมังค่ะเพราะฉะนั้นอย่าโลภตักข้าวอย่าตักเท่าที่ตัวเองรับประทานปกติเอาน้อยลงหน่อยข้าวยำจะได้พอดีจานไม่อิ่มเดี๋ยวค่อยเติมล้นชามแล้วน่าเกลียดค่ะวันนี้ป้าป้อมจะจัดลงจานเพื่อให้เห็นชัดๆว่าเรามีอะไรบ้างนะคะก่อนอื่นเนี่ยป้าป้อมเอาตะไคร้กับใบมะกรูดที่เราแช่น้ำเมื่อกี้นี้จำได้ไหมคะเอามาเสด็จน้ำและซับในกระดาษให้เรียบร้อยก่อนการจัดจานข้าวยำเนี่ยมันก็เป็นอีกความสนุกหนึ่งเพื่อที่เราจะสลับสีอะไรอย่างไรเอาของแห้งที่สุดก่อนนั่นก็คือถั่วงอกไปสลับสีสวยๆหน่อยเอาถั่วฝักยาวลงชอบมากชอบน้อยเชิญเลยค่ะแตงกวานะคะต่อไปถั่วพูเอาจริงๆเนี่ยจัดจานข้าวยำเนี่ยมันไม่ง่ายนะคะเพราะว่าบางทีที่ไม่พอซะแล้วผักเยอะเกินสำหรับน้ำบูดูนะคะเห็นไหมคะเขามีความข้นในตัวของเขาขึ้นมาหน่อยนึงรสชาติเนี่ยนะคะเค็มหวานตามต้องการถ้าเห็นที่ป้าป้อมทำผสมน้ำบูดูหวานแล้วหวานไม่พอใครอยากใส่น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บลงไปอีกก็ได้แต่ขออย่าเป็นน้ำตาลทรายเลยค่ะเย็นแล้วพร้อมจะกินกับข้าวยำแล้วนี่ค่ะเราก็เทใส่ถ้วยทำไมป้าป้อมถึงแยกเป็นถ้วยอย่างนี้คะที่แยกก็เพราะว่าคนกินเข้มข้นไม่เท่ากันนะคะใครอยากใส่มากใส่น้อยก็ได้แต่อีกตัวหนึ่งที่ต้องการความเผ็ดเพิ่มขึ้นในนี้ยังไม่มีอะไรเผ็ดเลยใช่ไหมคะจะเสียชื่อคนใต้เปล่าๆถ้าไม่กินเผ็ดป้าป้อมจะกองพริกขี้หนูคั่วป่นไว้ด้วยค่ะและถ้ามะม่วงเปรี้ยวไม่พอนี่เลยค่ะซื่อๆใส่มะนาววางไว้ให้บีบได้อีกแต่ป้าป้อมอยากจะคุยต่อก่อนที่เราจะมาลองชิมหรือจะจากกันไปเนี่ยผลไม้เปรี้ยวที่ใช้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นมะม่วงส้มโอเปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวในปัจจุบันที่ป้าป้อมเห็นก็คือบางคนเอาเกสรชมพู่มาซึ่งเกสรชมพู่จะเป็นเส้นฝอยๆแล้วก็ออกรสเปรี้ยวหรือแม้กระทั่งดอกดาหลาสีสวยเอามาซอยดอกดาหลาก็อมเปรี้ยวค่ะดังนั้นข้าวยำของเราเนี่ยไม่มีการตายตัวนะคะใครอยากใส่อะไรมากใส่อะไรน้อยตามสบายเลยค่ะได้เวลาที่รอคอยแล้วค่ะก็ง่ายๆนะคะราดน้ำข้าวยำไปป้าป้อมแนะนำให้ราดทีละน้อยๆก่อนคลุกเลยค่ะชอบเผ็ดก็ใส่พริกป่นที่กองอยู่เนี่ยลงไปเลยโอ้โหดูสิคะพอคลุกแล้วเนี่ยได้ข้าวจานโตเลยเห็นไหมคะป้าป้อมเตือนแล้วเวลาตักข้าวอย่าตักเยอะอย่าใส่น้ำบูดูเยอะนะคะค่อยๆใส่เพราะว่าเราทำน้ำบูดูไว้รสเข้มข้นมากค่ะเอาละนะป้าป้อมจะชิมก่อนที่ใส่ไปเนี่ยหอมพอดีเลยเติมมะนาวอีกนิดนึงมีเปรี้ยวๆหวานๆของมะม่วงกับส้มโอสุดยอดค่ะพอคลุกเสร็จนะคะมันน่ากินมากเลยเอาละค่ะของขวัญจากครัวชั้นสูงลองไปทำข้าวยำปักใต้กินกันเหนื่อยในการซอยหน่อยแต่อร่อยแน่นอน
เก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ